แม้แต่ในช่วงเวลาปัจจุบันอารยธรรมมายันจากอดีตก็ยังคงเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่มีความเจริญก้าวหน้าที่สุดอารยธรรมหนึ่งในประวัติศาสตร์รวมถึงยังมีการคิดค้นและสิ่งประดิษฐ์มากมายหลายอย่างที่ชาวมายันเป็นคนคิดค้นขึ้นแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าอาจจะมีหลายสิ่งที่หลายคนยังไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้คนและอารยธรรมมายันเพราะฉะนั้นวันนี้อับดุลไททูบจึงจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับ6ความจริงเกี่ยวกับชาวมายันและอารยธรรมมายันกันครับ1. ในปัจจุบันผู้คนมากมายในทวีปอเมริกากลางยังคงพูดภาษามายันภาษามายันเป็นตระกูลของภาษาที่พูดกันในภูมิภาคเมโสอเมริกาในทวีปอเมริกาเหนือและทางตอนเหนือของอเมริกากลางโดยภาษานี้มีชาวมายันอย่างน้อย6ล้านคนที่ใช้ภาษามายันในการติดต่อสื่อสารในประเทศโกเตมาลาเม็กซิโกเบลิสและฮอนดูรัสนอกจากที่วัฒนธรรมของชาวมายันนั้นจะมีความโดดเด่นและทรงอิทธิพลเป็นอย่างมากในด้านของประวัติศาสตร์แล้วตระกูลภาษามายันก็ยังเป็นหนึ่งในตระกูลภาษาที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนมากที่สุดในทวีปอเมริกาด้วยซึ่งก็ได้มีการคาดเดาเอาไว้ว่าภาษามายันสมัยใหม่นั้นน่าจะได้รับการสืบทอดมาจากภาษามายันดั้งเดิมมาอย่างน้อยเป็นเวลาประมาณ 5,000 ปีและเมื่อเวลาผ่านไปภาษามายันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกับภาษาอังกฤษและภาษามายันยังได้มีการแตกแขนงออกเป็นภาษาเฉพาะของตัวเองมากถึง30ภาษาเช่นภาษาซอซิลภาษายูคาเทกและภาษาคิชและเหตุผลที่ทำให้ภาษามายันยังคงอยู่มาถึงปัจจุบันและยังคงมีผู้คนจำนวนมากใช้ภาษานี้ในการสื่อสารนั่นก็เป็นเพราะว่าภาษานี้ได้รับการปกป้องจากการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมในช่วงศตวรรษที่20จากผู้คนที่พยายามจะฟื้นฟูอัตลักษณ์ของชาวมายันให้ยังคงอยู่สืบไปนั่นเอง 2. อารยธรรมโอเมกอาจจะเป็นอารยธรรมต้นแบบของอารยธรรมมายันชาวโอเมกเป็นกลุ่มชนที่มีอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคเมโสอเมริกาและพวกเขาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณที่ราบลุ่มเขตร้อนในบริเวณตอนกลางของประเทศเม็กซิโกซึ่งในปัจจุบันคือบริเวณรัฐเบลากุสและรัฐตาบาสโกก่อนที่อารยธรรมและชาวมายันจะเริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงยุคคลาสสิกหรือประมาณ 200-900 ปีก่อนคริสต์ศักราชอารยธรรมโอเมกได้อยู่ในช่วงรุ่งเรืองมาก่อนโดยอารยธรรมนั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเวลาคุสและโทบาสโกในปัจจุบันและอารยธรรมโอเมกก็ได้เริ่มเป็นที่รู้จักเป็นครั้งแรกในช่วงเวลา 1,400 ปีก่อนคริสต์ศักราชซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ฟาโรห์ตุตันคามุนและราชินีเนเฟอร์ติติเรืองอำนาจโดยหลักฐานที่บ่งบอกว่าอารยธรรมโอเมกนั้นทั้งสมบูรณ์และหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์ตัวอักษรอิสเมียนสำหรับใช้ในการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงสถานที่สำคัญที่เคยมีตัวตนอยู่ในช่วงอารยธรรมโอเมกนั้นส่วนมากสูญหายไปแล้วตามกาลเวลาแต่ก็ยังคงเหลือเป็นซากโบราณสถานที่สำคัญที่สุดเอาไว้อย่างรูปแกะสลักศีรษะยักษ์ที่นักโบราณคดีเคยค้นพบประมาณ17ชิ้นโดยแต่ละชิ้นนั้นมีความสูงประมาณ2เมตรและมีน้ำหนักถึง20ตันนอกจากนี้นักโบราณคดียังเชื่อว่ารูปปั้นแกะสลักนี้น่าจะเป็นรูปปั้นที่ปั้นอิงตามรูปศีรษะของกษัตริย์หรือนักบวชของชาวโอเมกในตอนนั้นและอารยธรรมโอเมกยังเป็นต้นแบบสำคัญของอารยธรรมสำคัญในทวีปเมโสอเมริกาในยุคหลังๆอย่างอารยธรรมมายันและอารยธรรมแอสเท็กเนื่องจากมีโครงสร้างทางด้านศาสนาศิลปะการเมืองและสังคมที่คล้ายคลึงกันอีกด้วย3. ชาวมายันเชื่อว่ามีโลกหลายใบชาวมายันนั้นมีความเชื่อที่หลากหลายเกี่ยวกับพระเจ้าโดยชาวมายันเชื่อว่าเทพเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดที่คอยประทานชีวิตและอาหารมาให้กับสามัญชนธรรมดาอย่างพวกเขาทำให้การใช้ชีวิตของชาวมายันมักจะมีการทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อบูชาเทพเจ้าอยู่เสมอนอกจากนี้ยังเคยมีการค้นพบบันทึกทางศาสนาของชาวมายันที่ได้มีการบันทึกเอาไว้อีกว่าชาวมายันเชื่อว่าโลกของเราถูกแบ่งออกเป็นหลายใบและหลายอาณาจักรคือโลกเบื้องบนที่เป็นของพระเจ้าโลกชั้นกลางเป็นของมนุษย์และโลกเบื้องล่างที่เป็นที่อยู่ของคนตายโดยแต่ละโลกก็จะมีการแบ่งระดับชนชั้นเป็นของตัวเองยกเว้นแต่โลกชั้นกลางและเทพเจ้าก็จะเวียนไปคอยดูแลมนุษย์และประชาชนในโลกแต่ละใบการทำพิธีกรรมการบูชาเทพเจ้าของชาวมายันนั้นมีความสำคัญมากจนนำไปสู่การบูชายันเลือดโดยการผูกสิ่งที่ถูกบูชายันเอาไว้กับต้นไม้เนื่องจากชาวมายันเชื่อว่าต้นไม้นั้นเป็นเส้นทางการสื่อสารระหว่างโลกสู่โลกโดยชาวมายันเชื่อกันว่ารากของต้นไม้จะทอดลงไปยังโลกเบื้องล่างส่วนลำต้นเป็นตัวแทนของโลกส่วนกลาง
และกิ่งก้านเป็นตัวแทนของโลกเบื้องบนและสวรรค์ทั้ง13ชั้น 4. ชาวมายันมีระบบการเขียนที่ซับซ้อนที่สุดในอเมริกายุคก่อนโคลัมเบียในช่วงยุคก่อนโคลัมเบียภาษามายันนั้นเป็นการใช้สัญลักษณ์ภาพแทนแต่ละคำและแต่ละส่วนของคำพูดและสัญลักษณ์แต่ละตัวก็ไม่ใช่หน่วยเสียงแต่เป็นพยางค์ซึ่งหลักการนี้เป็นผลมาจากความแตกต่างที่เกิดขึ้นระหว่างตัวอักษรประดิษฐ์แลนดาและอักษรของชาวมายันทำให้ภาษามายันมีระบบการเขียนและเป็นภาษาที่ไม่สามารถอ่านออกได้แบบ 100% แม้แต่ในช่วงศตวรรษที่ 20 นักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในการถอดรหัสภาษาก็สามารถตีความเอกสารและบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรของชาวมายันได้เพียงแค่ 75% เท่านั้นซึ่งตัวอักษรและสัญลักษณ์เหล่านี้คืออักษรมายาหรือในอีกชื่อหนึ่งคือรูปอักขระมายาและมีทั้งหมด550ตัวอักษรสำหรับแทนคำทั้งคำ150ตัวแทนพยางค์100ตัวแทนชื่อสถานที่และชื่อเทพเจ้าและอีกประมาณ300ตัวสำหรับใช้โดยทั่วไปนอกจากนี้ด้วยระบบการเขียนที่ซับซ้อนทำให้นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าอักษรมายันนั้นไม่ใช่ระบบการเขียนที่สมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถถอดรหัสและอ่านได้มากนักแต่ในปัจจุบันระบบการเขียนส่วนใหญ่ของชาวมายันก็สามารถอ่านได้มากขึ้นแล้ว 5. สงครามเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของชาวมายันเช่นเดียวกับวัฒนธรรมและอารยธรรมอื่นๆอารยธรรมมายันก็มีทั้งการก่อสงครามและการรับมือกับสงครามเช่นเดียวกันแต่สำหรับอารยธรรมมายันดูเหมือนว่าการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามดูจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของพวกเขาเพราะจากหลักฐานการค้นพบทางประวัติศาสตร์ได้มีการค้นพบว่าชาวมายันโบราณได้เคยทำสงครามเบ็ดเสร็จหรือ Total War โดยการสู้รบแบบระดมกำลังให้มากที่สุดเพื่อจัดการกับศัตรูให้ราบเป็นหน้ากลองและยังมีความเป็นไปได้อีกด้วยครับว่าผู้ที่เริ่มก่อสงครามนี้อาจจะเป็นผู้หญิงถัดมาก็ได้มีการค้นพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพิ่มเติมอีกว่าชาวมายันอาจเคยสู้รบกับเมืองนารันโฮและเมืองวิชนาและเกิดเหตุการณ์เผาเมืองครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นในเมืองวิชนาและศิลาจารึกที่เคยถูกค้นพบในเมืองนารันโฮก็ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับสงครามในครั้งนี้เอาไว้ด้วยนอกจากนี้ยังได้มีการค้นพบอาวุธอย่างเช่นลูกธนูขวานหอกระเบิดแตนที่เป็นอาวุธที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวมายันและมีการคาดเดาว่าชาวมายันน่าจะเป็นชนเผ่าที่เผาเมืองบาลัมโฮโดยมีหลักฐานเป็นซากปรักหักพังของเมืองบาลัมโฮและก้อนดินและหลักฐานกัมมันตรังสีในพื้นดินครับ 6. ชาวมายันใช้ระบบเลขฐาน 20ในอารยธรรมมายันก่อนยุคการค้นพบของโคลัมบัสได้มีการค้นพบว่าชาวมายันใช้ระบบเลขฐาน 20โดยระบบเลขนี้เป็นการใช้สัญลักษณ์3แบบนั่นก็คือสัญลักษณ์รูปร่างเปลือกหอยแทนเลข0สัญลักษณ์จุดแทนเลข1และสัญลักษณ์เส้นขีดยาวแทนเลข5และเมื่ออ้างอิงจากปฏิทินที่สร้างโดยชาวมายันเราจะเห็นว่าชาวมายันได้มีการนำเลข18เข้ามารวมในการเขียนระบบเลขฐาน20ด้วยครับเนื่องจากว่าชาวมายันนั้นค้นพบว่า1ปีทั้งหมด360วันและ18คูณ20เท่ากับ360ทำให้เวลาชาวมายันเขียนปฏิทินเลยมีเลข18ปนมาด้วยและเมื่อพิจารณาดูจากระยะเวลาที่ระบบเลขฐาน20ได้เกิดขึ้นก็ทำให้ค้นพบว่าระบบเลขนี้น่าจะเป็นระบบที่เจริญที่สุดในยุคสมัยนั้นและในปัจจุบันเลขฐาน20ของชาวมายันก็ยังเป็นระบบที่พัฒนาสูงที่สุดระบบหนึ่งในวงการคณิตศาสตร์รวมถึงปฏิทินของชาวมายันก็ยังมีความแม่นยำที่สุดในโลกและสามารถคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้าเป็นปีๆซึ่งเป็นสิ่งที่ปฏิทินในยุคปัจจุบันก็ยังไม่สามารถทำได้